สวัสดีครับทุกท่านวันนี้เราจะพาทุกท่านไปติดตามดูความเสียหายที่เกิดจากพายุโพดุลกันนะครับพายุโพดุลพัดถล่มจังหวัดมุกดาหารและใกล้เคียงซึ่งจะหนักขนาดไหนเราไปติดตามรับชมกันดูได้เลยครับนี่ครับน้ำท่วมหนักเลยนะครับตอนนี้นะครับถนนนะครับเส้นหลักเลยนะครับจุดนี้นะครับน้ำท่วมผมยังไม่กล้าไปเลยนะครับรอดูรถใหญ่เข้าไปก่อนเก๋งเข้าไปก่อนเราไปได้ไหมดูก่อนครับตอนนี้คืออาการหนักครับอาการหนักมากนะครับ